ล้วงลึกสเตจนี้ถึงแม้ว่าเราจะพูดถึงเรื่องของความกดขู่สิ้นหวังนะฮะแต่ว่าเพลงที่พี่แซมแต่งให้กับพี่เบิร์ดอย่างเพลงพริบตาเองเนี่ยต้องบอกว่าเป็นความสิ้นหวังถ้าได้ตั้งใจฟังจริงๆเนี่ยจะเป็นการคิดบวกมากๆเลยอย่างเพลงนี้กลายเป็นเป็นเพลงที่ถูกเปิดมากที่สุดนะในหลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยดีจังเลยในช่วงเวลาที่ดาวตกฉันจึงไม่เคยได้ลืมตามันกำลังภาวนาหลับตาหวังว่าอธิษฐานให้เธอคืนกลับเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่แบบร้องยากมากนะครับเพราะว่าสแตมเองก็ยังร้องไม่ได้เลยครับแต่บอกพี่เบิร์ดครับผมร้องไม่ได้เพราะว่าผมอัดคำพูดไปเยอะมากแล้วก็ดนตรีก็เร็วด้วยแต่เราจะทำยังไงที่จะร้องแล้วแบบว่ามันจะเชียร์ฟู่ตัวเราขึ้นมาได้นะครับมันก็จังหวะกับบทเพลงกับภาษาของน้องที่ใช้ออกมาเนี่ยเขามีโลกของเขาอะครับเขามีความโรแมนติกของเขานี่ก็เป็นความโรแมนติกความเศร้าแต่ว่าก็ยังมีข้อคิดในนั้นโอเคให้พี่เบิร์ดพูดถึงเพลงกำแพงหน่อยค่ะเพลงนี้เนี่ยเขาไปถามพี่เบิร์ดก่อนว่าพี่เบิร์ดกำแพงพี่เบิร์ดรู้สึกอย่างไรบ้างเขาต้องการอินสปิเรชันจากเราว่าคืออะไรพี่ก็บอกว่ากำแพงของพี่ก็คือสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเองจะสูงแค่ไหนก็ไม่มีใครรู้จะหนาแค่ไหนก็ไม่มีใครรู้เรารู้ขึ้นมาเองพี่ถามว่าทำไมเขาก็บอกว่าด้วยสแตนดาร์ดในการทำงานของเบิร์ดอะมันเป็นสแตนดาร์ดที่ดีเขาก็เลยคิดว่าเขาจะต้องปีนมาให้ถึงตรงนี้ให้ได้เขาจะแฟลชแบ็กกลับมาเหมือนอินไซด์คอมเมดี้ของเขาน่ารักแต่เพลงเนี้ยมันเป็นเพลงที่ฟังแล้วมันสบายตัวมันเหมือนได้อาบน้ำมันเมโลดี้มันเป็นไนตี้ที่ทุกคนแบบคุ้นชินนะครับแต่เรนจ์นี่แบบว่ากว้างมหาศาลมากลงก็ลงต่ำขึ้นไม่ขึ้นสูงเลยแต่มันยังคงอีกไกลฉันนั้นควรพอดีไหมเพราะจะเอาแรงพลังครั้งสุดท้ายที่มีเวลากับความเสียใจกลัวไม่เกิดมีใครรอฉันที่ตรงปลายทางชอบมากๆเลยดีครับโพลีแคทนี่ผมว่าน่าจะเป็นหนึ่งวงที่ใส่ทั้งความเป็นโพลีแคทลงมาแต่ว่าก็ยังมีความเป็นพี่เบิร์ดแล้วเหมือนทำให้เราเองเนี่ยได้กลับไปเจอพี่เบิร์ดในยุคในนี่อีกครั้งหนึ่งใช่แล้วน้องๆคนนี้3คนนี่น่ารักมากโดยเฉพาะไอ้อ้วนน่ะน่ารักมากเลยมันเป็นเพราะเป็นเจ้าเหนือหมดเลยนะเจ้าเอาละค่ะสเตจต่อไปนะคะพี่เบิร์ดก็ได้ร่วมงานกับพี่อะตอมได้ครับในเพลงกวาดจักรวาลค่ะแล้วได้ข่าวว่าพี่อะตอมเนี่ยก็เข้าไปคุมถึงห้องอัดเสียงเลยทำไมอะคะทำไมต้องเข้าไปคุมด้วยก็อยากไปเจอพี่เบิร์ดแต่เขาเป็นคนที่มีความละเอียดในการทำงานสูงมากที่ชอบมากน้องๆกลุ่มนี้นะครับเล่นเป็นเล่นแต่เวลาทำงานนี่เม็ดเดียวก็ไม่ได้ครับเขาแบบพี่เบิร์ดครับขอเหินอย่างนี้ได้ไหมครับพี่เบิร์ดครับขอเสียงอย่างนี้ได้ไหมครับไอ้โน้ตตัวนี้พี่เบิร์ดผันเป็นอย่างนี้ได้ไหมครับไม่เป็นไรที่รักหากเป็นเธอฉันพร้อมให้รอเพื่อเธอฉันจะยอมให้เธอคนเดียวเอาละฮะนี่เป็น7สเตจที่ผ่านไปนะครับมาถึงตอนนี้สเตจสุดท้ายนะฮะสเตจที่8นั่นเองซึ่งเป็นซิงเกิลที่เราไม่พูดถึงไม่ได้นะครับกับการร่วมงานกับศิลปินร็อกรุ่นใหญ่อย่าง Big Ass นั่นเองกับเพลงที่มีชื่อว่าสิ้นสุดคือจุดเริ่มต้นนะครับกำลังความหวังจะพาให้เธอไปเจอจุดหมายความหมายของคนเราลงก็เพื่อจะลุกแล้วเดินต่อไปมีท่อนไหนจากเพลงนี้นะครับพี่เบิร์ดที่พี่เบิร์ดได้อ่านหรือว่าได้ยินแล้วรู้สึกว่าขนลุกตั้งแต่ครั้งแรกที่มาก็คือน้องคนนี้เคยใช้เพลงของพี่เบิร์ดรอดชีวิตอ่ะน้องคนที่คนแต่ง Big Ass นะครับจากเพลงเธอผู้ไม่แพ้เขาก็เลยคิดว่าเขาจะทำยังไงเขาจะเขียนเพลงคืนให้พี่เบิร์ดแบบว่าตอบแทนพี่เบิร์ดในแง่บวกในแง่การให้กำลังใจคนเพราะฉะนั้นวอร์ดดิ้งในแต่ละคำเนี่ยมันมีค่ามากสำหรับคนฟังคือเช่นเราหมดเรี่ยวหมดแรงเราไม่มีอะไรแล้วจริงๆแล้วเธอยังอยู่เธอยังไม่เป็นอะไรเลยหัวใจเธอแค่ผลัดใบเท่านั้นเองอะต้องบอกว่าขนลุกแทบจะทุกเนื้อหาใช่แล้วเมโลดี้ดีมากครับเพลงจะยากยังไงเนี่ยเราฝึกเรา practice ได้แต่ว่าความรู้สึกที่เขามีให้เรามันเรียลมากพอส่งมาให้พี่เบิร์ดปั๊บแต่ละคนเนี่ยมันต่างวัยต่างมือต่างลายมือกันมันเลยทำให้แบบพี่เบิร์ดแบบมันมีความสุขครับที่มันร้องไม่เหมือนกันสักวันนึงเลยอ่ะน่ารักทุกคนเลยครับแล้วก็แต่ละเพลงมันคาแรคเตอร์มันต่างกันโดยชัดเจนครับเรามีอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ผมเชื่อว่าแฟนของพี่เบิร์ดเองรวมไปถึงแฟนของศิลปินที่เข้ามาร่วมงานพี่เบิร์ดเนี่ยจะต้องอยากได้ไว้ครอบครองเป็นแน่แท้ใช่ไหมครับพี่เบิร์ดนี่ก็คือเป็น Special Edition Box Set ของ Bird Mini Marathon Project ครับผมขายนะครับเริ่มวันที่20 กุมภาพันธ์แต่ถ้าใคร
รอยากจะเจอพี่เบิร์ตตัวจริงเสียงจริงวันนั้นจะมีงานแถลงข่าวที่ตึก GMM ด้วยใช่ไหมครับพี่เบิร์ตครับผมมาเลยครับมาสุดกันเต็มที่ครับไม่ได้เจอพี่เบิร์ตคนเดียวเลยครับเจอทั้งหมดเลยครับผมโอ้เอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะเจอนะฮะรวมไปถึงอยากจะเป็นเจ้าของCD Box Set Special Edition เบิร์ตมินิมาราธอนโปรเจกต์นะฮะ20 กุมภาพันธ์นี้ก็มาเจอกันที่ตรงครับที่ตึก GMM Grammy นะครับวันนี้รายการไลฟ์บีทของเรานะฮะต้องบอกว่าผมเองติช่าเองดีใจมากแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากแล้วก็แฮปปี้มากๆที่พี่เบิร์ตกลับมากับเบิร์ตมินิมาราธอนโปรเจกต์ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับพี่เบิร์ตขอบคุณมากครับน้องครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับบีจาก GMM Bravo ทุกวันอาทิตย์เวลา 4:45